สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำมาเอานาฬิกาจากแบรนด์ AVI8 มาให้ดูกันบ้างนะครับซึ่งแบรนด์เนี้ยก็เป็นแบรนด์จากฝั่งอังกฤษนะฮะโดยที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับผ่านตามแผนกนาฬิกาในห้างใหญ่ๆอย่างเช่นพารากอนอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้จะลองเอามาให้ดูกันว่าแบรนด์เนี้ยมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับซึ่งรุ่นเนี้ยก็เป็นรุ่นพิเศษของเขาที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนกล่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องที่มีความวินเทจพอสมควรนะฮะคือเป็นกล่องที่มีการหุ้มผ้ามาแบบนี้นะแล้วก็ด้านล่างก็มีกระดุมด้านในก็จะมีหมอนนิ่มๆอันนึงที่ texture มันมีความแบบดิบๆหน่อยแล้วก็มีพวกแคร์การ์ดมีผ้ามาให้เล็กน้อยนะครับกล่องก็เท่ดีนะผมว่ามันดูย้อนยุคดูวินเทจมากเลยคือ AVI8 เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีคอนเซปต์ก็คือนาฬิกานักบินนะฮะโดยที่หน้าตาของแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าโดยส่วนมากจะได้กลิ่นอายของความเป็นนักบินอยู่มากๆเลยนะครับในทุกๆเรือนเลยซึ่งเรือนนี้เรียกได้ว่าเป็นคอลเลคชันล่าสุดเลยละกันที่มันเพิ่งออกมาโดยที่มีสตอรี่ให้เล่ามากมายเลยนะครับบนเรือนนี้คือถ้าเกิดใครที่อยากอ่านเต็มๆนะไปลองอ่านในเว็บไซต์เขาได้เลยนะครับยาวเป็นพารากราฟเลยแต่ผมจะลองหยิบยกเอาหลายๆส่วนที่มันดูน่าสนใจมาพูดถึงกันนะครับชื่อคอลเลคชันเต็มๆของเรือนนี้นะครับก็คือ AVI8 Flyboy Lafayette Chronograph ซึ่งคำว่า Lafayette เนี่ยมันเป็นการให้เกียรติกองบินหนึ่งที่เขามีชื่อว่า Lafayette Escadrille ซึ่งเป็นกองบินของชาวอเมริกันแต่ว่าทำงานให้กับรัฐบาลฝรั่งเศสในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่1ซึ่งเรือนี้ก็นำชื่อของกองบินเนี่ยมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบนั่นเองโดยที่ส่วนประกอบหลายๆอย่างบนเรือนี้นะครับก็จะมีการหยิบยืมเอาเอลิเมนต์หลายๆอย่างเนี่ยมาจากเครื่องบินที่กองบินนี้เป็นคนใช้นะครับเรือนี้ใช้เครื่องควอตซ์นะฮะเราจะเห็นเข็มวินาทีที่มันอยู่ด้านล่างสุดเนี่ยขยับไปเรื่อยๆทีละ1วินะฮะโดยที่เข็มวิหลักที่มันอยู่ด้านนอกสุดยาวๆเนี่ยมันจะเป็นเข็มที่เอาไว้จับเวลาในระบบโครโนกราฟนะครับแต่เราจะสังเกตได้เลยว่าเรือนนี้มันจะไม่ได้เขียนว่าโครโนกราฟหรือว่าทาคิมิเตอร์มานะฮะมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า pulsation ซึ่งระบบ pulsation เนี่ยมันจะเป็นระบบการทำงานในการจับชีพจรสำหรับคุณหมอหรือสำหรับคนที่แบบไปสนามรบอ่ะเราลองจินตนาการภาพนะฮะสมมติว่าเพื่อนเราบาดเจ็บเสียเลือดอะไรแบบนี้นะฮะแล้วเราอยากจะรู้ว่าชีพจรของเพื่อนเนี่ยมันมากหรือมันน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ใช้ระบบนี้ทำงานได้เลยซึ่งวิธีการใช้ตัววัดชีพจรนะครับให้เราทำการกดเริ่มจับเวลาด้านบนขวาแบบนี้แล้วเราก็เริ่มนับชีพจรของเพื่อนเลยว่ามันครบ30ครั้งเมื่อไหร่นะฮะทุกๆการเต้น1ครั้งก็นับ1 2 3ไปเรื่อยๆแล้วพอเรานับชีพจรของเพื่อนครบ30ครั้งแล้วนะครับก็ให้เราทำการหยุดจับเวลาตรงปุ่มด้านบนขวาแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ลองมาอ่านค่านะฮะสมมุติว่าตอนนี้มันอยู่ที่เลขประมาณ83นะฮะหมายความว่าชีพจรที่เราอ่านค่าได้ก็คือ83บีทต่อนาทีประมาณนี้นั่นเองก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานของนาฬิกาในยุคก่อนคือในยุคนี้ก็คงไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เราจะต้องใช้การจับชีพจรนี้บ่อยอยู่แล้วหลังๆมาเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับนาฬิกาที่มันเป็นทาคิมิเตอร์หรือว่าตัววัดความเร็ววัดจำนวนการผลิตอะไรแบบนั้นซะมากกว่านะฮะพอเราใช้งานเสร็จเนี่ยเราก็กดปุ่มด้านล่างขวาเพื่อรีสตาร์ทได้ซึ่งแน่นอนว่าเรือนนี้ขอบด้านนอกมันเป็น pulsation หรือว่าวัดชีพจรก็จริงแต่เราก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชันในการจับเวลาได้นะครับกดปุ่มบนขวานะฮะเข็มวิธีมันก็จะกวาดไปเรื่อยๆแล้วเราก็ดูตามหลักมาร์กเกอร์ด้านในนี่เลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจ pulsation ด้านนอกละพอเรากดหยุดปั๊บเนี่ยเราก็จะอ่านค่าได้ว่ามันผ่านมากี่วินาทีแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้ววงด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการจับเวลาในหลักนาทีเรือนนี้ก็จับเวลาได้ชั่วโมงนึงส่วนด้านบนขวาเนี่ยจะเป็นซับไดอัลที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก24ชั่วโมงนะฮะซึ่งจะมีลูกเล่นนิดนึงตรงที่เราจะเห็นว่ามันมีเลข4เลข8เลข19เลข16มาด้วยนะฮะซึ่งปี1916มันเป็นปีที่ยูนิตการบิน Lafayette Escadrille เนี่ยเขาเริ่มทำงานให้ทางฝรั่งเศสนะฮะว่าง่ายก็เป็นปีที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นดีเทลที่น่าสนใจดีมากเลยคือตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีสตอรี่แทบจะทุกส่วนเลยนะฮะแล้วก็หน้าปัดด้านในเนี่ยเป็นสีขาวที่มันมีความแมตต์พอสมควรนะครับไม่ได้มีความสะท้อนแสงอะไรแล้วเราจะเห็นวงหน้าปัดด้านในที่มันเป็นขีดแนวนอนนะฮะไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากลายของปีกเครื่องบินที่ทางหน่วยเนี่ยเขาใช้บินก็เป็นอีกหนึ่งสตอรี่นึงที่เอามาทำนาฬิกานะครับส่วนทางด้านล่างขวาเนี่ยเราจะเห็นตัวช่องวันที่นะฮะมันก็เหมือนจะมีกรอบเหล็กที่เป็นโลหะเนี่ยล้อมไว้อยู่ซึ่งกรอบเหล็กตรงนี้เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกรอบของตัวมิเตอร์บนเครื่องบินนะในสมัยก่อนมันก็จะเป็นกรอบโลหะแล้วก็มีหมุดยึดไว้นะฮะแม้แต่กระทั่งปลายเข็มวินาทีที่เอาไว้จับเวลานะครับที่มันเป็นวงกลมแดงๆแบบนี้มันก็มาจากสัญลักษณ์ที่มันอยู่บนปีกเครื่องบินของกองบินนี้คือทุกอย่างเนี่ยจะอ้างอิงมาจากเครื่องบินของกองกำลัง Lafayette Escadrille มากๆเลยนะฮะคือเป็นการเก็บดีเทลที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีหลักมาร์กเกอร์ชั่วโมงมีลูมมาให้ด้วยนะครับแต่ก็เป็นลูมที่ไม่ได้เรืองแสงจัดเต็มอะไรมากนะฮะเข้าที่มืดเนี่ยถือว่าเรืองแสงได้ประมาณนึงแต่ไม่ได้สว่างมากเท่านาฬิกาดำน้ำนะครับตัวกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกแบบโดมมีความโค้งพอสมควรแล้วก็มีการเคลือบ AR coating มาให้ด้วยกันแสงสะท้อนนะฮะเวลาเจอแสงบางมุมนะเราจะเห็นเลยว่ามันสะท้อนสีฟ้าเข้ามาแบบเต็มฝ้าหน้าจอเลยเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับเพราะว่านาฬิกาเนี่ยหน้าปัดมันดูน่าสนใจมากแล้วก็มีดีเทลเยอะมากเวลาเราเข้าที่ร่มเนี่ยเราจะเห็นหน้าปัด
ดเคลียร์มากเลยนะครับก็ถือว่าเคลือบมาได้ดีมากแล้วก็มีความใสมากๆเลยแต่ยังไม่ได้เป็นซัฟไฟร์นะครับเป็นมิเนอรัลคริสตัลธรรมดาผมว่าหน้าปัดของเรือนนี้มันเป็นดีเทลที่มีความสวยงามมากๆเลยนะฮะพวกคู่สีต่างๆอย่างเช่นขาวแดงดำเนี่ยมันก็ทำมาได้ค่อนข้างจะดีนะคือจริงๆเรือนนี้มันมีอยู่4 สีเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยถูกชะตาสีขาวมากเลยนะฮะเพราะมันดูวินเทจแล้วก็มีความคุมโทนสีดูผู้ดีมากๆเลยผมว่ามันจะได้กลิ่นอายของความคลาสสิกอยู่ด้วยนะครับตัวเม็ดมะยมเขาก็เป็นดีไซน์แบบวินเทจมากๆเลยนะฮะเป็นทรงแบบที่หลายๆคนชอบเรียกว่าทรงออนเนียนนะครับทรงหัวหอมประมาณนี้เราสามารถดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนตั้งวันที่ช่องด้านล่างขวาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนปรับเวลาตัวเคสก็ทำมาได้สวยงามดีนะครับด้านบนเนี่ยก็เป็นการปัดด้านนะฮะส่วนข้างๆก็ปัดเงามาให้เส้นสายก็ถือว่าคมใช้ได้ให้ความรู้สึกแบบเนี้ยบเลยแหละวัสดุอะไรพวกนี้ดูดีดูแข็งแรงมากนะครับตัวปุ่มจับเวลาเนี่ยก็ยื่นมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะกดได้ง่ายมากเลยแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเกะกะไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการยิงเลเซอร์เป็นหัวของชาวอินเดียแดงนะฮะซึ่งก็จะเป็นโลโก้อย่างหนึ่งแหละที่กองบิน Lafayette Escadrille เนี่ยเขาใช้โลโก้เนี้ยประดับในส่วนต่างๆของเครื่องบินนะครับคือมีสตอรี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะเรือนี้กันน้ำได้50 เมตรนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยโดนน้ำล้างน้ำอะไรได้สบายๆนะครับไซส์อยู่ที่42 มิลนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.6 มิลซึ่ง42 มิลตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะใหญ่แต่พอใส่เข้าจริงเนี่ยบนข้อมือไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าตัวลักที่เขาให้มากับตัวสายเนี่ยมันมีความตัดตรงลงมาแบบนี้เลยนะเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยก็ใส่สบายมากเลยแล้วก็ลักเนี่ยมันมีความโค้งลงมาเยอะด้วยอีกหนึ่งจุดเด่นหนึ่งของเรือนี้เลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสายเพราะว่าเขาให้สายแบบจูบิลี่มานะครับแต่มันเป็นจูบิลี่ที่ข้อกลางมันไม่ได้ขัดเงาอ่ะคือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นสายแบบนี้บ่อยๆนะครับเพราะปกติแล้วจูบิลี่ตรงกลางมันจะเงาแวบเลยนะฮะและข้างๆเนี่ยมันถึงจะเป็นการขัดด้านใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันเป็น texture แบบเป็นซาตินฟินิชหมดเลยข้อดีอย่างนึงเลยคือมันก็จะเป็นรอยได้ยากมากกว่าที่มันเป็นเงานะสายจูบิลี่ปกติแล้วจะเป็นรอยยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าข้อคนเล็กการเห็นรอยจะไม่ชัดเท่ากับพวกสายออยเซอร์ที่มันเป็นข้อใหญ่ๆแต่พอมันเป็นจูบิลี่แล้วก็ด้านหมดเนี่ยมันก็ยิ่งดีขึ้นเป็นใหญ่เลยอ่ะคนที่ไม่ค่อยชอบสายเงาสะท้อนแสงจัดๆจะชอบอะไรแบบนี้มากเลยเพราะว่ามันเป็นสายที่มีดีเทลแต่มันก็ยังไม่ outstanding เกินไปส่วนตัวคอเนี่ยก็ให้มันเป็นคอแบบตันด้วยนะครับถือว่าเป็นสายที่คุณภาพดีมากๆเลยน้ำหนักของสายเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีเลยนะฮะไม่ได้หนักมากจนเกินไปแล้วก็จุดที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็คือฟีลลิ่งของสายเนี่ยด้านหลังมันมีความลื่นมีความสมูทมากเลยนะฮะสายเหล็กถูกๆบางเส้นนะครับเวลาเราใส่เรารู้สึกว่ามันคันมันขูดเรานะฮะแต่อันเนี้ยมันลื่นมากๆเลยผิวสัมผัสเนี่ยมันอารมณ์เหมือนผ้าไหมเลยนะอยากให้เพื่อนๆลองได้เป็นรูปของจริงดูนะครับแล้วจะรู้เลยว่ามันลื่นสมูทจริงๆอ่ะเหมือนผ้าเลยอ่ะส่วนบัคเกอร์ก็เป็นแบบ2ชั้นเลยนะครับต้อง snap ทีนึงก่อนนะฮะแล้วก็ snap ด้านบนต่อแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ AVI8 มาด้วยแน่นหนาดีมากไมโครแอดจัสเนี่ยก็มีมาให้3รูนะฮะจริงๆสายของเขาข้อมันเล็กอยู่แล้วแหละให้มา2รูก็ยังพอได้นะฮะแต่อันนี้พอให้3รูมาด้วยปั๊บเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราปรับระดับเรือนนี้เข้ากับข้อมือเราได้ดีมากขึ้นไปอีกผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่ทำหลายส่วนมาได้ดีแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะฮะข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า14 เซนของผมนะครับใส่กับนาฬิกาประมาณ42 มิลออกมาประมาณนี้พอใส่ขึ้นข้อมือปั๊บเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักประมาณนึงนะฮะเนื่องจากสายเนี่ยมันเป็นเหล็กตันๆเนาะตัวเรือน42 มิลก็ทำมาจากสแตนเลสสตีลนะครับแต่ด้วยความที่สายมันใส่สบายมากอ่ะมันจะทำให้เราใส่ได้ทั้งวันนะมันจะไม่รู้สึกว่ามันถ่วงและมันขูดกับแขนเรานะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่ใส่สบายมากๆเลยเรือนนึงโดยที่หน้าตาเนี่ยมันก็ดูมีความวินเทจมากๆแต่ด้วยความที่มันเป็นสีขาวที่มันไม่ได้ติดครีมอ่ะมันก็ทำให้มันดูเป็นนาฬิกาในยุคใหม่อยู่เพราะว่านาฬิกาที่เขาจะแบบไปทางวินเทจจริงๆนะฮะสีขาวพวกนี้มันควรจะติดครีมนิดนึงนะครับมีความเก่าๆหน่อยๆแต่อันนี้มันออกฟีลลิ่งแบบผู้ดีนิดนึงคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจอ่ะแต่แบบไม่อยากจะไปวัดดวงกับการต้องซ่อมหรือการต้องเอามาขัดปัดอะไรวุ่นวายนะฮะผมว่าเรือนนี้จะเป็นหนึ่งในออปชันที่น่าสนใจมากๆแล้วก็มีสตอรี่ที่แบบน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูว่าเป็นสายหนังแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือเรือนนี้ผมต้องบอกกันเลยว่าสายที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นสายที่สวยมากๆเลยนะฮะถ้าเป็นไปได้ผมก็คงไม่ได้อยากจะเปลี่ยนสายอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่าสายมันดูดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็ดูเข้ากับความวินเทจของตัวเรือนสุดๆเลยแต่เดี๋ยวลองจะเปลี่ยนเป็นสายหนังที่มันมีความวินเทจเหมือนกันให้ดูบ้างว่าจะเป็นยังไงลักไซส์ของเรือนนี้ก็อยู่ที่22 มิลนะครับเดี๋ยวเริ่มจากสายหนังสีดำก่อนนะฮะนาฬิกาหน้าขาวอ่ะมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วล่ะมันใส่สายได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะฮะจะน้ำตาลก็ได้จะดำก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบอยู่บนสายสีดำก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีความคอนทราสต์พอสมควรสำหรับคนที่ใส่สายจูบิลี่แล้วดูเขินน่ะผมว่าจับเปลี่ยนใส่สายหนังสีดำเรียบๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ผมก็จะแนะนำนะว่าให้หาสายที่มันมีการเล่นดีเทลเป็นได้สติชชิ่งแบบนี้มันทำให้ดูเข้ากับตัวนาฬิกานะครับดูแบบเป็นคู่วินเทจจริงจังมากก็จะดูชิลมากขึ้นแหละใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวได้นะฮะเดี๋ยวลองสายแบบสีน้ำตาลเข้มดูบ้างนะครับตัวสายเนี่ยมันมีความวินเทจนะฮะตัวสีมันดูเก่ามันดูย้อนยุคนะแต่มันก็ยังมีความเนี๊ยบในการตัดเย็บอยู่นะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้ากับตัวเรือนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะผมว่ามันดูเข้ากันมากเลยนะฮะดังนั้นคนที่ซื้อเรือนนี้ไปถ้าเกิดอยากจะลองเปลี่ยนสายนะผมก็จะแนะนำว่าให้ลองหาสายสีน้ำตาลเข้มๆหรือว่าอ่อนก็ได้นะครับแต่ขอให้มันมีความเนี๊ยบประมาณนึงคือจะเป็นวินเทจมีได้เย็บข้างๆก็ได้นะฮะแต่ขอให้เนี๊ยบๆคมๆไม่ได้ดูเละไม่ได้ดูลุ
ยมากจนเกินไปก็จะเข้ากับตัวเรือนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำเลยสำหรับเรือนนี้นะครับสำหรับราคาของเรือนนี้ต้องบอกเลยว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะฮะอยู่ที่225ปอนด์นะฮะซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็ตกอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทแต่ว่าเวลาซื้อเนี่ยมันก็มีโค้ดต่างๆที่เอาไปลดราคาได้นะครับทำให้เราซื้อได้ถูกลงอีกประมาณ 10-15% เอาแบบรวมๆเลยนะหลังจากหักส่วนลดแล้วก็บวกภาษีนำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเรือนนี้มันต้องส่งมาจากต่างประเทศมันก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 กลางๆเท่านั้นซึ่งผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่เกินราคามากๆเลยนะฮะดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยยังไงก็ทะลุหมื่นแน่ๆถือว่าเป็นเรือนนึงเลยแหละที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับที่จ่ายไปเลยคือจริงๆยี่ห้อนี้มันมีขายในไทยด้วยนะครับผมเคยเดินผ่านอยู่นะฮะแต่เรือนนี้มันเพิ่งออกมาได้ไม่นานเลยดังนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าในไทยจะเข้าหรือยังผมว่าน่าจะอีกพักใหญ่ๆดังนั้นการซื้อผ่านเว็บไซต์แล้วก็บวกภาษีไปประมาณ1,000 กว่าบาทมันก็ไม่ได้ซีเรียสนะก็ถือว่าเป็นราคาที่จ่ายได้สำหรับนาฬิกาคุณภาพประมาณนี้ใครที่สนใจก็ลองไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้เลยสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ